ดีค่ะแหนมแหนมค่ะมาค่ะมากินข้าวกันนี่วันนี้เนี่ยมีนี่แทมแทมตำแตงค่ะใส่กุ้งใส่มีอะไรก็ใส่เข้าไปค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวหาอะไรมาค้ำมันสักหน่อยนึงน่าอร่อยไหมจ๊ะตำเองนะจ๊ะโอ้ต้องดื่มก่อนดื่มเพื่อสุขภาพจ้าหูลุยซดน้ำค่ะแซ่บจัดกำลักอร่อยจัดแซ่บว่ะหน่อยขนมจีนค่ะเป็นขนมจีนที่เอามาต้มเองอะค่ะขนมจีนแห้งอร่อยแล้วจะกินขนมจีนก็ใช้มือเนี่ยค่ะโหยาวมากอะอร่อยค่ะเส้นมันเหนียวดีค่ะอ่ะเนี่ยป้อนก่อนอ้ำกุ้งหวานมากยังไงเนี่ยหอมลวกค่ะเนี่ยไม่มีผักงั้นเอานี้มาเป็นแก้มค่ะมีต้มฟักค่ะแหนมต้มฟักไว้เมื่อเช้าเนี้ยอร่อยจริงเส้นมันเหนียวอ่ะเหนียวนุ่มอ่ะเส้นมันยาวมากอุ้ยไข่ยางมาตูมอร่อยป่ะแซ่บค่ะพี่น้อง5 นิ้วเลยค่ะอ
ต้องล้างมือให้ดีเลยค่ะมันแสบแน่ชอบหกจะหกอะไรนักหนาสีไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะมันต้องจกด้วยมืออ่ะส้มตำมันถึงจะอร่อยอ่ะจิ้มจิ้มไม่มีรสชาติอ่ะกินคนเดียวเราก็ใช้มือได้นะคะไปกินตามร้านอาหารเราก็ไม่กล้าเนาะเริ่มเผ็ดแล้วค่ะใส่พริกไปหลายเม็ดเหมือนกันเนี่ยแซ่บแซ่บแซ่บเนี่ยน้ำตาก็จะแตกแล้วค่ะเป็นจริงจังเห็ดหอมอร่อยนะเนี่ยคนแหนมเผ็ดอ่ะจะขนใส่พริกอะไรนักหนาถ้ามันกระเด็นใส่ตานะฮาร์ดกิ้งอะค่ะเผ็ดจ้าพี่น้องจ้าต้มจังใครหิวก็มานะจ๊ะกินคนเดียวไม่หมดหรอกจ้ะ
ุ่มน้ำอร่อยเลิศอร่อยเลิศเผ็ดจ้ะต้องสู้ต้องสู้กับความเผ็ดนะผมเข้าใจเหมือนกันว่าจะขนใส่พริกทำไมหล่นลงไปอันนี้แหนมชอบกินเผ็ดค่ะแต่ว่าเผ็ดมากก็ไม่กินไม่ค่อยได้เหลือแต่เส้นค่ะเผ็ดไม่ไหวกินนี้แล้วกันกินต้มแล้วกันต้มช่วยคุณได้ต้มก็ร้อนเผ็ดต้มช่วยชีวิตแหนมแล้วค่ะเผ็ดต้มกลมกล่อมมากเลยค่ะแหนมเพิ่งต้มเมื่อเช้าคล่องคลองอยู่ข้างนอกลมแรงมากเลยค่ะเหมือนฝนจะตกแล้วดื่มเพื่อลืมเธอน้ำหูน้ำตาจะไหลก็ไม่ได้ใส่เยอะแยะอะไรมากมายหรอกค่ะแต่แหนมกินเผ็ดไม่ค่อยได้แต่ชอบกินเผ็ดค่ะแต่กินเผ็ดไม่ค่อยได้งงไหมแหนมก็งงตัวเองเห็นแล้วอิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่มารับชมน้องแหนมในวันนี้มากินข้าวเป็นเพื่อนกันนะคะวันนี้แหนมไปก่อนนะเจ้าอะไรหัวใจมั้งนี้แหละทำไม่เป็นก่อนน้องแหนมจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แหนมด้วยนะคะวันนี้เนี่ยไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเลิฟเลิฟนะคะ